นเราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้คงไม่มีใครหรอกที่ไม่รู้จักคำว่าแม่เพราะแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเราเป็นผู้รักเรามากกว่าที่ใครๆรักเราซึ่งเป็นความรักอันบริสุทธิ์ที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นโดยมีบทกลอนอยู่บทหนึ่งเพื่อให้พลังหนุ่มสาวในยุคปัจจุบันนี้ได้ตระหนักรู้ถึงความรักของแม่กว่าจะเติบโตกันอย่างวันนี้กว่าจะพบสิ่งที่ดีใช่ที่หวังกว่าจะรู้โลกนี้ไม่จีรังอยู่เบื้องหลังคือแม่เราเฝ้าดูแลเคยซึ้งใจใครเลี้ยงข้าวเพียงหนึ่งมื้อเคยนับถือคนดังทั้งหนุ่มแก่เล่าคอนเสิร์ตแพงแค่ไหนจ่ายไม่แคร์ขอสักวันทำเพื่อแม่ก่อนแก่ตายขอให้ลูกบรรจงก้มลงกราบสารภาพรักแม่นะก่อนจะสายลูกซาบซึ้งพระคุณอุ่นใจกายตราบชีพวายขอยึดมั่นกตัญญูสำหรับคมธรรมประจำวันนี้ก็คืออย่าให้แม่เป็นคนแรกที่ถูกลืมและเป็นคนสุดท้ายที่ถูกคิดถึง